หากพูดถึงถุงยางอนามัยหลายคนอาจจะนึกถึงผลิตภัณฑ์สมัยใหม่ที่ช่วยป้องกันโรคและการตั้งครรภ์แต่รู้หรือไม่ว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อนผู้คนก็มีถุงยางอนามัยไว้ใช้งานแล้วและบางชิ้นก็กลายเป็นงานศิลปะประวัติศาสตร์ที่ถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ระดับโลกเรากำลังพูดถึงถุงยางอนามัยอายุเกือบ2ศตวรรษที่ทำจากไส้แกะและมีภาพพิมพ์แปลกตาแตกต่างจากถุงยางอนามัยทุกชิ้นที่โลกเคยเห็นถุงยางอนามัยชิ้นนี้ถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ไรท์มิวเซียมหรือพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเนเธอร์แลนด์ในกรุงอัมสเตอร์ดัมได้รับความสนใจล้นหลามหลังจากเริ่มจัดแสดงในต้นเดือนมิถุนายนปี 2025 ใครที่ได้ไปเยือนไรท์มิวเซียมอาจจะมีโอกาสชมวัตถุโบราณชิ้นนี้ในส่วนนิทรรศการเซฟเซ็กและได้ดื่มด่ำกับเกร็ดประวัติศาสตร์ว่าด้วยเรื่องเพศและการค้าประเวณีในศตวรรษที่ 19 ผ่านแง่มุมที่ล้ำลึกกว่าเรื่องราวการพัฒนาผลิตภัณฑ์คุมกำเนิดยุคโบราณโดยหนึ่งในแง่มุมนั้นคือภาพลามกของแม่ชีและนักบวช3คนในท่าทางยั่วยวนชวนสยิวที่ปรากฏบนส่วนกลางของถุงยางอนามัยเก่าแก่ชิ้นนี้และภาพนี้เองที่นำไปสู่4เรื่องราวเชิงประวัติศาสตร์ซึ่งคมคายมากเสียจนพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเนเธอร์แลนด์ต้องประมูลซื้อมาวัสดุที่ใช้ในอดีตแตกต่างจากปัจจุบันถุงยางอนามัยที่มีอายุกว่า200ปีนี้ทำจากไส้แกะซึ่งเป็นหนึ่งในวัสดุที่ได้รับความนิยมในยุคก่อนเนื่องจากมีความยืดหยุ่นและสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้หลังจากล้างทำความสะอาดอย่างไรก็ตามวัสดุประเภทนี้ไม่ได้มีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และการตั้งครรภ์เท่าถุงยางอนามัยปัจจุบันเรื่องนี้โยงได้กับการกำเนิดของถุงยางอนามัยทั่วโลกที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าที่หลายคนคิดโดยยุคก่อนคริสตกาลนั้นมีหลักฐานว่าชาวอียิปต์โบราณอาจใช้ผ้าลินินหุ้มปลายองคชาตเพื่อป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และยังมีการใช้วัสดุอย่างกระดองเต่าและไส้แกะในจีนและญี่ปุ่นกระทั่งยุคเรเนซองส์มีการบันทึกว่าที่ยุโรปในปีค.ศ. 1564 นักกายวิภาคศาสตร์ชาวอิตาลีได้แนะนำผู้คนให้ใช้ถุงผ้าลินินชุบน้ำเกลือเพื่อป้องกันโรคซิฟิลิสซึ่งเป็นโรคที่ระบาดหนักในยุคนั้นสำหรับช่วงศตวรรษที่ 17 ในสงครามกลางเมืองอังกฤษกองทัพของพระเจ้าชาวที่ 1ได้แจกจ่ายปลอกที่ทำจากไส้ปลาไส้แกะหรือไส้วัวให้กับทหารเพื่อป้องกันโรคซิฟิลิสเหตุการณ์มาพลิกผันในศตวรรษที่ 19 เมื่อชาร์ลส์กูดเยียร์ค้นพบกระบวนการวาลคาไนซ์ยางในปี 1839 ทำให้เกิดถุงยางอนามัยที่มีความยืดหยุ่นและทนทานมากขึ้นและศตวรรษที่ 20 ถุงยางอนามัยที่ทำจากยางพาราเริ่มได้รับความนิยมในช่วงปี 1920 และต่อมาได้มีการพัฒนาเป็นวัสดุสังเคราะห์เช่นโพลียูรีเทนและโพลีไอโซพรีนปัจจุบันถุงยางอนามัยกลายเป็นอุปกรณ์สำคัญในการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และการคุมกำเนิดโดยมีการผลิตและจำหน่ายหลายพันล้านชิ้นทั่วโลกทุกปี 2. ไม่ใช่แค่เครื่องป้องกันแต่เป็นงานศิลปะถุงยางอนามัยที่ถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ไรท์มิวเซียมนั้นถูกประเมินว่าผลิตขึ้นในช่วงปี 1830 และถุงยางอนามัยชิ้นนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องมือป้องกันแต่ว่าเป็นพื้นที่ถ่ายทอดภาพสะท้อนความเชื่อทางศาสนาและสังคมในยุคนั้นด้วยลายพิมพ์ที่มีความหมายลึกซึ้งเป็นงานศิลปะที่สามารถล้อเลียนเรื่องศีลธรรมบอกเล่าความต้องการและเสรีภาพในการเลือกของมนุษย์ทำไมถุงยางอนามัยจึงกลายเป็นงานศิลปะได้นักประวัติศาสตร์ได้ให้เหตุผลว่าเพราะในช่วงก่อนปี 1839 เมื่อมีการคิดค้นยางวาลคาไนซ์ถุงยางอนามัยไม่ได้ใช้กันเพียงเพื่อป้องกันโรคหรือการตั้งครรภ์เท่านั้นแต่ยังเป็นของสะสมระดับหรูหราของผู้คนที่ได้มาเยือนในสถานที่อย่างซ่องโสเภณีในกรุงปารีสโบราณวัตถุชิ้นนี้จึงเป็นงานศิลปะที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และเป็นหลักฐานทางวัฒนธรรมที่ช่วยให้เราเข้าใจยุคสมัยนั้นมากขึ้นภาพที่ทำให้ถุงยางอนามัยอายุ200ปีนี้โดดเด่นนั้นเป็นภาพล้อเลียนของแม่ชีและบาทหลวงถุงยางอนามัยนี้จึงเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการท้าทายกรอบศีลธรรมและแนวคิดที่เกี่ยวกับความต้องการทางเพศในยุคศตวรรษที่ 19 นอกจากนี้ภาพยังมาพร้อมกับข้อความภาษาฝรั่งเศสโวลาโมชัวซึ่งหมายถึงนี่คือทางเลือกของฉันข้อความนี้เองที่สะท้อนถึงความคิดเกี่ยวกับเสรีภาพในการเลือกคู่ครองและเรื่องเพศซึ่งสอดคล้องกับตำนาน Judgment of Paris ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกเทพธิดาที่งามที่สุดการที่ภาพดังกล่าวปรากฏบนถุงยางอนามัยแปลว่าคนยุคนั้นเลือกใช้ศิลปะเป็นเครื่องมือในการสื่อสารความคิดเห็นเกี่ยวกับสังคมและศีลธรรมซึ่งในอดีตอาจจะไม่ใช่เรื่องที่พูดออกมาได้ง่ายนัก
เหมือนในปัจจุบัน 3. ของสะสมแสนซนจากซ่องโสเภณีระดับสูงนักประวัติศาสตร์เชื่อว่าถุงยางอนามัยนี้เป็นของที่ระลึกจากซ่องโสเภณีระดับสูงในฝรั่งเศสซึ่งหมายความว่าอาจมีไว้เพื่อสร้างความสนุกสนานหรือเป็นของสะสมมากกว่าการใช้งานจริงและในเมื่อเป็นของสะสมถุงยางอนามัยแสนซนนี้จึงได้รับการรักษาให้อยู่ในสภาพดีจนถึงปัจจุบันการศึกษาพบว่าในศตวรรษที่ 19 แม้ว่าการใช้ถุงยางอนามัยจะยังไม่แพร่หลายเหมือนในปัจจุบันแต่ซ่องโสเภณีชั้นสูงในยุโรปมักมีการใช้ถุงยางอนามัยที่ทำจากวัสดุพิเศษและมีลวดลายสวยงามเพื่อเป็นการแสดงถึงสถานะของลูกค้าซึ่งการใช้วัสดุอย่างไส้แกะหรือผ้าลินินอาจถูกมองว่าเป็นของฟุ่มเฟือยในกลุ่มชนชั้นสูงด้วยสำหรับถุงยางอนามัยที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ไรท์มิวเซียมนั้นเชื่อว่าไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวในโลกที่มีภาพพิมพ์ลักษณะนี้แต่อาจจะมีอีกชิ้นที่ยังคงหลงเหลืออยู่อีกก็ได้ 4. พัฒนาการความกลัวโรคติดต่อและการตั้งครรภ์ไม่ใช่แค่คนในยุคปัจจุบันที่หวั่นกลัวโรคติดต่อและการตั้งครรภ์เพราะการศึกษาถุงยางอนามัยอายุ 200 ปีช่วยให้โลกเข้าใจถึงความกลัวและความเชื่อที่มีต่อสุขภาพทางเพศของผู้คนในอดีตถุงยางอนามัยชิ้นนี้จึงเป็นหลักฐานสำคัญของวิวัฒนาการด้านการแพทย์และมุมมองเรื่องเพศของผู้คนเมื่อ 200 ปีก่อนในยุคศตวรรษที่ 19 โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เช่นซิฟิลิสนั้นเป็นภัยคุกคามสำคัญของสังคมซึ่งแม้การใช้ถุงยางอนามัยในยุคนั้นจะยังไม่มีประสิทธิภาพเต็มที่แต่การให้ความสำคัญกับถุงยางอนามัยก็ถือเป็นสัญญาณของความพยายามในการป้องกันโรคและการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์เรียกว่าผู้คนเริ่มตระหนักถึงความจำเป็นของอุปกรณ์ป้องกันสะท้อนให้เห็นถึงความกังวลที่มีต่อสุขภาพและความปลอดภัยของตนเองขณะเดียวกันคนยุคสมัยนั้นยังเปลี่ยนแปลงทัศนคติต่อเรื่องเพศทั้งที่ความรู้เกี่ยวกับการแพร่เชื้อของโรคทางเพศในอดีตอาจจะยังไม่ครอบคลุมเหมือนในปัจจุบันก็ตาม 5. เป็นถุงยางอนามัยโบราณชิ้นแรกที่ถูกซื้อโดยพิพิธภัณฑ์แถมให้อีกข้อที่แม้จะไม่ใช่เรื่องลับเชิงประวัติศาสตร์แต่ก็น่าสนใจมากๆเพราะการที่พิพิธภัณฑ์ระดับโลกอย่างไรท์มิวเซียมตัดสินใจซื้อและจัดแสดงถุงยางอนามัยชิ้นนี้ถือเป็นครั้งแรกที่พิพิธภัณฑ์ซื้อภาพพิมพ์ที่ปรากฏบนถุงยางอนามัยพิพิธภัณฑ์ได้ใช้เงินจำนวน 1,000 ยูโรหรือประมาณ 38,000 บาทเพื่อซื้อถุงยางอนามัยชิ้นนี้ในงานประมูลที่เมืองฮาเลมและนำมาจัดแสดงในแผนกห้องรวมงานพิมพ์หรือ Print Room ซึ่งเป็นแหล่งสะสมภาพพิมพ์ภาพวาดและภาพถ่ายทางประวัติศาสตร์จำนวนกว่า 750,000 ชิ้นซึ่งไม่เพียงกระดาษแต่ภาพวาดจำนวนมากมีลวดลายบนหลายๆวัสดุรวมถึงล่าสุดคือภาพบนถุงยางอนามัยชิ้นนี้ที่เปิดโอกาสให้ผู้เข้าชมได้ศึกษาเรื่องราวของความสัมพันธ์ทางเพศในอดีตและการเปลี่ยนแปลงของแนวคิดเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศจากอดีตสู่ปัจจุบันทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของถุงยางอนามัยอายุ 200 ปีจากเครื่องป้องกันธรรมดาสู่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ไม่เพียงสะท้อนถึงวัฒนธรรมแต่ยังบอกเล่าวิธีการสื่อสารความคิดผ่านสัญลักษณ์ของคนยุคเก่าบนสิ่งที่ดูเป็นเรื่องส่วนตัวและลับที่สุดอย่างถุงยางอนามัยสำหรับคนที่ต้องตื่นเช้าทำงานหนักเจอกับความกดดันจนร่างกายเริ่มล้าผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำครับนี่เลย Dip CBD ตัวช่วยที่ทำให้การนอนของผมดีขึ้นมากเขาช่วยทั้งเรื่องของความผ่อนคลายลดปวดเมื่อยและทำให้หลับลึกจริงๆครับบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ต้องพกติดกระเป๋าในช่วงนี้เลยใครอยากสนับสนุนผมลองสั่งไปใช้ดูครับสั่งง่ายๆแค่แอดไลน์สแกน QR Code นี้หรือจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ